เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามตอนเช้าครับผมบรรยากาศยามตอนเช้าเมื่อคืนนี้ฝนตกรินนะครับฝนตกรินตอนเช้ามากครับจะมีไอ้น้ำไอหมอกขึ้นนี่แหละครับหลังฝนตกแสงพระอาทิตย์ครับ